สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดายใบชนอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ประสนอัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเตรียมรับมือพายุไต้ฝุ่นโมราเบจ่อเข้าไทยอุตุเตือนฉบับที่3นะครับคลิปนี้นะครับก็ประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุไต้ฝุ่นโมราเบพายุระดับ 5 มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 28-30 ตุลาคม 2563 ฉบับที่ 3 ลงวันที่ 27 ตุลาคม 2563 อันเนื่องเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้วันที่ 27 ตุลาคม 2563 พายุใต้ฝุ่นโมราเบพายุความแรงระดับ 5 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีศูนย์กลางอยู่ห่างจากทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองดานังประเทศเวียดนามประมาณ675กิโลเมตรที่ลัติจูด 13.3 องศาเหนือลองจิจูด 113.8 องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ155กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ25กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางในวันที่ 28 ตุลาคม 2563 หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนพายุความแรงระดับ 3 ก่อนเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเป็นบริเวณกว้างและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในขณะที่ลมตะวันออกตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งกับมีลมแรงซึ่งจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักมีดังนี้ในวันที่ 28 ตุลาคม 2563 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจังหวัดเลยสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มหาสารคาม101ยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคตะวันออกมีจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราดภาคใต้มีจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลซึ่งขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักและลมแรงซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตรอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า3เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงระยะนี้จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ www.tmd.go.th หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ1182ได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ